อากาศเย็นๆนะเสียงจะหายไปพวกที่มาเรียนวันอาทิตย์นะหลวงพ่อสังเกตมานานแล้วจิตใจจะสงบกว่าพวกมาเรียนวันเสาร์ไม่รู้เป็นอะไรยังหาเหตุผลไม่ได้หรือเกิดความสำรวมระวังแล้วพรุ่งนี้จะไปทำงานพวกวันเสาร์เกิดความกระดีกระดาเดี๋ยวจะไปเที่ยวไม่เหมือนกันธรรมะเรียนเราไม่ได้ปฏิบัติมันไม่มีผลนั้นเท่าไหร่หรอกดีไม่ดีเพิ่มความอหังการกูแน่กูหนึ่งกูเก่งกูรู้แล้วเรียนเยอะๆบางคนก็มีปัญหานะบางคนไม่มีนะบางท่านเรียนปริยัติแล้วก็ท่านปฏิบัติจริงๆปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเดียวนะอย่างบางท่านเรียนปริยัตินะแล้วก็ท่านก็ตั้งใจรักษาศีลนะการรักษาศีลก็คือการปฏิบัติธรรมมันกว้างขวางนะคำว่าปฏิบัติธรรมะทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละมีศีลมีสมาธิมีปัญญาคอยสะสมของเราไปสมัยที่หลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนอย่างที่หลวงพ่อสอนนะท่านจะสอนนิดเดียวคนหนึ่งนะบางทีสอนให้ประโยคเดียวเราต้องมาฝึกเอามาทำเอาคล้ายๆได้ยินคำสอนของครูบาอาจารย์แล้วมาลองทำว่าทำผิดบ้างทำถูกบ้างก็สังเกตตัวเองเอาหลวงพ่อผ่านการปฏิบัติมาได้ตรงถึงวันนี้นอกจากอาศัยบารมีครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนสิ่งที่สำคัญคือโยนิโสมนสิการสังเกตตัวเองอย่างเราภาวนามานะจิตมันสว่างว่างแล้วก็นิ่งอยู่อย่างนั้นนะอยู่ได้เป็นเดือนอยู่ได้หลายเดือนเกิดเฉลียวใจขึ้นมานะว่ามันต้องมีอะไรผิดนะพระพุทธเจ้าบอกจิตไม่เที่ยงทำไมจิตของเราเที่ยงพระพุทธเจ้าว่าจิตเป็นทุกข์ทำไมจิตเราเป็นสุขนะท่านว่าจิตมันเป็นอนัตตาทำไมจิตเราเป็นอัตตาที่จริงท่านสอนบอกว่าสังขารทั้งหลายคือความปรุงแต่งทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายนะหรือความปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยเป็นทุกข์คือถูกบีบคั้นให้แตกสลายแล้วก็ทำทั้งหลายเป็นอนัตตาคำไม่เหมือนกันนะทีแรกสังขารนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทำทั้งหลายเป็นอนัตตาคำว่าธรรมเนี่ยมันกว้างขวางกว่าคำว่าสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นมาธรรมะนะครอบคลุมทั้งสิ่งที่ปรุงแต่งและสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งคือพระนิพพานก็เป็นอนัตตาเหมือนกันนี่จิตก็เป็นส่วนหนึ่งของสังขารนะมันควรจะไม่เที่ยงมันควรจะเป็นทุกข์แล้วก็มันควรจะบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้เราภาวนาอยู่ท่าไหนเนาะจิตเราเที่ยงสว่างสวัยอยู่อย่างนั้นนะทำไมมันมีความสุขนะภาวนาแล้วก็มีแต่ความสุขทำไมมันบังคับได้นะเราต้องการให้จิตสงบสุขอยู่อย่างเงี้ยนะปุ๊บก็เข้ามาแล้วก็อยู่ได้นานเป็นปีนะมันต้องผิดแต่ตอนนั้นสังเกตไม่ออกนะว่ามันผิดตรงไหนดูอยู่พักหนึ่งรู้ว่าผิดเพราะว่ามันไม่ตรงกับคำสอนในพระไตรปิฎกแต่ไม่รู้ว่าผิดตรงไหนสังเกตออกแล้วว่าไม่ถูกอะแต่ไม่ถูกตรงไหนเนี่ยยังสังเกตไม่ออกดีได้ไปกราบ
หลวงตามหาบัวนะตอนนั้นยุคนั้นคนยังน้อยนะก็เข้าไปถึงตัวท่านได้ก็ไปเรียนถามท่านนะพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตนะแต่ผมเห็นว่ามันไม่พัฒนาเลยท่านมองหน้าปลัดท่านตอบเลยนะที่มาดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้วต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้พอหลวงพ่อได้ยินอย่างนี้นะหลวงพ่อก็มาถอยออกไปจากท่านนิดนึงนั่งห่างท่านสัก2 เมตรนะก็พุทโธพุทโธนะใจมันไม่ชอบเราก็มีโยนิโสมนสิการอีกทำไมท่านจะให้พุทโธถ้าท่านจะให้พุทโธแสดงว่าสมาธิเราไม่พอแล้วสมถะไม่พอหลวงพ่อก็มาใช้กรรมฐานที่ตัวเองถนัดท่านว่าพุทโธดีที่สุดนะแต่สำหรับหลวงพ่อพุทโธไม่ได้ดีที่สุดเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริตนิสัยหลวงพ่อนะชอบหายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้พุทโธเฉยๆรำคาญก็เลยมานั่งหายใจเข้าพุทออกโธนะหายใจไม่กี่ทีจิตก็รวมแล้วพอจิตรวมเลยรู้เลยโอ้ยตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมานะที่ภาวนาแล้วมีแต่ความสุขจิตเที่ยงนะเราบังคับได้อะไรเนี่ยเป็นเพราะจิตมันไม่ถึงฐานจิตเป็นสว่างว่างอยู่ข้างนอกที่หลวงพ่อมาคอยกวดขันพวกเราจิตต้องถึงฐานจริงๆนะจิตต้องตั้งมั่นจริงๆนะถ้าจิตออกข้างนอกไปว่างๆอยู่ข้างนอกมันก็อยู่แค่นั้นนะมันก็มีแต่ความสุขมันเป็นเส้นทางไปพรหมโลกไม่ใช่เส้นทางไปพระนิพพานเนี่ยใช้ความสังเกตหน่อยนะอันแรกเลยสังเกตว่าเราทำอะไรผิดนะแต่รู้ว่าผิดอ่ะแต่ไม่รู้ว่าผิดตรงไหนได้ครูบาอาจารย์ช่วยครูบาอาจารย์ก็เป็นกัลยาณมิตรนะคอยช่วยชี้แนะเราว่าจิตมันออกนอกแล้วท่านไม่ได้ใช้คำนี้นะท่านบอกจิตมันไม่เข้าไม่ถึงฐานแล้วนะที่ว่าดูจิตนะดูไม่ถึงจิตแล้วท่านใช้คำนี้เนี่ยอาศัยทีแรกมีโยนิโสมนสิการรู้ว่าตัวเองผิดอันที่สองได้กัลยาณมิตรคือครูบาอาจารย์ชี้แนะให้พอครูบาอาจารย์ชี้แนะให้แล้วมาลงมือทำไหมมันไม่ได้ผลนะพุทโธว่ามันไม่ได้ผลแล้วก็มีโยนิโสมนสิการอีกเราถนัดหายใจเข้าพุทออกโธไม่ได้ถนัดพุทโธเฉยๆนะเราก็ทำกรรมฐานที่เราถนัดนะสิ่งที่ได้มาก็คือจิตมันเข้าฐานจิตมันทรงสมาธิขึ้นมามันก็สามารถเดินปัญญาต่อได้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยแค่เคสเดียวนะแค่เคสเดียวมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเราผู้ปฏิบัติเนี่ยมีสิ่งอยู่2 สิ่งนะที่เป็นของดีของวิเศษที่จะพาเราข้ามวัฏสงสารไปได้อันที่1ก็คือกัลยาณมิตรคือครูบาอาจารย์ที่ดีนะอันที่2โยนิโสมนสิการพวกเราทิ้งไม่ได้นะโยนิโสมนสิการโดยเฉพาะในยุคนี้คนพูดธรรมะคนเผยแพร่ธรรมะเยอะแยะไปหมดเลยแต่ละแห่งแต่ละที่ก็พูดถึงธรรมะอันเดียวกันนะพูดถึงไตรลักษณ์พูดถึงอะไรพูดเหมือนกันพูดถึงรูปนามขันธ์5อายตนะ6ธาตุ18อินทรีย์22พูดอย่างเดียวกันพูดถึงสติปัฏฐาน4นะธรรมะก็พูดอันเดียวกันทั้งนั้นนะแต่ถ้าเรามีโยนิโสมนสิการเราจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันหรอกนะไม่เหมือนกันบางคนพูดเหมือนกันนะบอกให้มีสติรู้กายรู้ใจนะปรากฏว่าแทนที่จะมีสติรู้กายรู้ใจนะกลับไปเพ่งกายเพ่งใจเกือบ100ของคนปฏิบัตินะคือพวกนักเพ่งไม่ใช่พวกที่จะรู้กายรู้ใจด้วยสติจริงแต่มันเป็นสติที่เจือด้วยโลภะเอาไปเพ่งไปจ้องมีโลภะแทรกอยู่ไม่ใช่สติที่แท้จริงเป็นการบังคับตัวเองทำอัตตากิลมัฏฐานุโยคไม่ได้เดินในทางสายกลางเพ่งมากๆนะเคร่งเครียดนะกดข่มเคร่งเครียดสุดท้ายสติแตก
ภาวนาแล้วเป็นบ้าเป็นบออะไรนี่เยอะแยะเลยทั้งคนสอนทั้งคนปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโยนิโสมนสิการเราต้องสังเกตตัวเองนะอย่างน้อยเราก็ต้องสังเกตได้ว่าที่เราปฏิบัติมาเนี่ยอกุศลที่มีอยู่นะลดละลงไปไหมอกุศลใหม่เกิดยากไหมเกิดยากขึ้นหรือเปล่ากุศลนะเกิดขึ้นบ่อยไหมอย่างสติเกิดบ่อยไหมนะความเข้าใจคือปัญญาความรู้ถูกเข้าใจถูกในสภาวะต่างๆเนี่ยมีมากขึ้นไหมกุศลเกิดขึ้นหรือเปล่ากุศลที่เกิดแล้วพัฒนาขึ้นหรือเปล่าอย่างเราเคยภาวนานะสติไม่ค่อยเกิดหัดทีแรกมันไม่เกิดง่ายหรอกนะอย่างหลวงพ่อได้ยินหลวงปู่ดุลท่านสอนนะบอกให้ดูจิตตัวเองนะพอดูทีแรกเนี่ยจิตมันรวมเข้ากับอารมณ์นะจิตมันก็ไปตั้งอยู่ในอารมณ์ไปแนบอยู่กับอารมณ์ดูนี่กำลังสมาธิเราเยอะนะรู้อย่างนี้จิตติดอารมณ์นะดูจนกระทั่งมันหลุดออกมาพอหลุดออกมาได้นะชั่วขณะเดียวแป๊บเดียวนะจิตก็ไปจับกับอารมณ์อีกแล้วเนี่ยดูอีกหลายวันดูอีก7 วันได้ก็หลุดออกมาคราวนี้หลุดออกมาได้นานหน่อยนะนานขึ้นมาสัก5 นาทีสมมตินะจำไม่ได้หรอกเวลาแล้วก็เข้าไปจับอีกดูไปอีก5 วันหลุดออกมาคราวนี้หลุดได้ยาวขึ้นอีกแล้วก็เข้าไปจับดูไป3 วันถึงจะหลุดนะเนี่ยจะค่อยเร็วขึ้นนะต่อมาพอฝึกจิตเข้าไปจับอารมณ์ก็รู้จิตวางอารมณ์ก็รู้จิตจับอารมณ์ก็รู้จิตวางอารมณ์ก็รู้เนี่ยดูแล้วดูอีกนะสติมันค่อยแข็งแรงขึ้นมันจำสภาวะที่จิตเข้าไปจับอารมณ์ได้นะเข้าไปตั้งไปแช่อยู่กับตัวอารมณ์ได้พอมันจำได้แม่นนะพอไปจิตมันเคลื่อนเข้าไปจับนะเราเห็นเฮ้ยนี่มันเคลื่อนแล้วนะเห็นไวตั้งแต่มันยังไม่ทันเข้าไปจับตัวอารมณ์แค่มันเคลื่อนนะเราก็เห็นแล้วจิตมันก็ดีดตัวออกมาเป็นผู้รู้ขึ้นมาอีกนะเนี่ยค่อยๆสังเกตตัวเองนะแล้วเราก็พบว่าไอ้ที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยกุศลมันเจริญขึ้นสติมันเกิดเร็วขึ้นนะอกุศลนั้นมันลดลงช่วงเวลาที่หลงเนี่ยมันน้อยลงนะช่วงเวลาที่รู้สึกตัวเนี่ยมันมากขึ้นนี่แสดงว่าไอ้ที่เราทำอยู่ถูกต้องแล้วได้ผลแล้วงั้นเวลาวัดการปฏิบัติอย่าไปวัดว่าสงบหรือไม่สงบนะสงบโง่เนี่ยเยอะมากเลยนะสงบแล้วซึมเสื่องไปใช้ไม่ได้เลยสงบเคลิ้มสงบหัวสั่นหัวคลอนหรือสงบแล้วก็เครียดนะนี่บอกว่าสงบนะไม่ใช่หรอกนะให้ดูที่ว่าลดละอกุศลลงไปไหมอกุศลใหม่เกิดยากไหมนะกุศลที่เกิดนะเกิดมีกุศลเกิดขึ้นหรือยังกุศลเกิดบ่อยขึ้นหรือยังนะให้ดูที่ตัวกุศลและอกุศลนะเวลาวัดการปฏิบัตินะอย่าวัดว่านั่งได้นานเท่าไหร่เดินได้นานเท่าไหร่นะไอ้นั้นไม่ถูกเลยนะคนนั่งนานนะมันอาจจะมีโมหะครอบอยู่นั่งโต้รุ่งก็ถูกโมหะครอบโต้รุ่งมันจะไปได้อะไรขึ้นมาก็ได้โมหะนะยิ่งนั่งยิ่งแย่นะเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำนะแล้วได้อะไรขึ้นมานะถ้าไปเดินด้วยโลภะนะก็เพ่งเอาบังคับกดข่มตัวเองเอาอะไรเงี้ยนะมันทำไปเพราะสนองกิเลสไม่ใช่ทำเพื่อจะสู้กับกิเลสเลยกลายเป็นกิเลสสั่งให้ปฏิบัตินะต้องระวังนะเรื่องกิเลสสั่งให้เราปฏิบัตินะต้องรู้ทันมันจริงๆเพราะงั้นโยนิโสมนสิการเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะยิ่งในยุคนี้เราไม่รู้ว่าท่านผู้ใดคือกัลยาณมิตรต้องใช้คำนี้เลยนะเราไม่รู้หรอกว่าท่านใดเป็นกัลยาณมิตรเพราะว่ายุคนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วไม่มีใครออกใบเซอร์ได้นะว่าคนนี้ผ่านแล้วคนนี้เป็นพระอริยะชั้นนั้นชั้นนี้เชื่อถือได้อะไรเงี้ยเชื่อไม่ได้อย่างบางคนแขวนป้ายเลยเนี่ยสำนักงานกัลยาณมิตรหลวงพ่อเคยไปต่างจังหวัดนะเห็นนะมีขึ้นป้ายเลยนะเนี่ยเป็นกลุ่มกัลยาณมิตรกัลยาอย่างไหนมันดูไม่ออกเพราะงั้นในกัลยาณมิตรยุคนี้นะฟังหูไว้หูอย่าเชื่อมันมากนะสิ่งสำคัญมากเลยคือโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นความแยบคาย
นี่ภาษาโบราณยุคนี้ก็ฟังไม่ออกอีกแยบคายเป็นยังไงรู้แต่หยาบคายนะแยบคายไม่รู้จักแล้วนะช่างสังเกตเอานะใช้ความสังเกตเอาว่าสิ่งที่มีที่เป็นอยู่เนี้ยมันสอดคล้องกับคำสอนตามพระไตรปิฎกหรือเปล่านะดูตัวนี้นะถ้ามันขัดแย้งกับพระไตรปิฎกนะอันนั้นไม่ถูกต้องนะหรือเราภาวนาเราแยบคายเราสังเกตเห็นให้ปฏิบัติอย่างเนี้ยกิเลสที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นกิเลสที่เกิดแล้วก็แรงขึ้นอะไรเงี้ยอย่างนี้ผิดแน่นอนนะกุศลที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดนะกุศลที่มีอยู่แล้วก็เสื่อมไปอันนี้ต้องผิดแน่นอนนะสังเกตตัวเองนะสังเกตเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกสังเกตจากความเป็นจริงในจิตใจของเราเองนะใช้ความสังเกตเอานะที่หลวงพ่อภาวนามาก็อาศัยสิ่งเหล่านี้นะแล้วตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเคยพึ่งพาครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะ7 ครั้งจากครูบาอาจารย์ทั้งหมด6 องค์นะที่ให้ท่านช่วยแก้ให้บางทีเข้าไปกราบยังไม่ทันจะถามอะไรท่านเลยนะท่านก็ฟันชั่วให้เลยนะที่ทำอยู่ตอนนี้ไม่ถูกแล้วนะอะไรเงี้ยมีอยู่คราวนะหลวงพ่อภาวนาก็ยังหาทางอยู่นะทำยังไงเราจะพ้นสักทีเนาะทำไงเราจะข้ามกิเลสกามได้สักทีนะตอนนั้นเป็นโยมนะจะพยายามทำไงจะละกามได้ก็พยายามปฏิบัตินะหาวิธีอย่างโน้นวิธีอย่างนี้อะไรต่ออะไรไปอย่างพิจารณาปฏิกูลอสุภะอะไรก็ทำพิจารณาแล้วก็ราคะมันสงบแต่มันสงบชั่วคราวเดี๋ยวมันก็มาอีกนะพอเมื่อไหร่สัญญาเข้าไปหมายรู้ความเป็นสุภะของความสวยความงามอะไรนะราคะมันก็เกิดอีกเมื่อไหร่สัญญาไปหมายรู้อสุภะราคะก็เสื่อมลงไปเดี๋ยวก็มาอีกมันวิธีนี้คิดเอาพิจารณาเอานี่ยังใช้ไม่ได้จริงนะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะอย่างถ้าบวชอยู่จิตมีราคะรุนแรงอะไรเงี้ยพิจารณาสุภาเข้าไปเอาตัวรอดไปได้คราวหนึ่งเดี๋ยวมันมาอีกนะต้องสู้กันอีกเนี่ยทำยังไงเนาะใจก็คิดแต่จะหาทางที่จะเดินต่อให้ได้นะก็คิดถึงคำหลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลบอกอย่าส่งจิตออกนอกจิตออกนอกคงจะจิตออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจจิตไหลออกไปออกนอกไม่ถูกเพราะงั้นเราต้องเอาเข้าข้างในนะคิดว่าต้องส่งจิตเข้าไปข้างในหลวงพ่อก็ม้วนจิตกลับนะแทนที่จะออกนอกเนี่ยย้อนเข้าไปดูข้างในเลยนะไม่ใช่ดูที่ตับที่ม้ามเลยนะอันนั้นจิตยังออกนอกนะเนี่ยย้อนเข้าไปภายในของจิตมันลึกลงไปจะไปดูว่ากิเลสมันผุดขึ้นจากตรงไหนรู้ว่ากิเลสมันผุดขึ้นจากกลางหน้าอกนะเราเห็นตรงนี้มันผุดขึ้นคือจริงๆกิเลสมันผุดขึ้นตรงหัตถยะแปลว่าหัวใจแต่มันไม่ใช่หัวใจที่เป็นเนื้อนี่นะหัตถยะนี่คือใจกลางเห็นกิเลสผุดตรงนี้ว่าเราไม่ไปดูข้างนอกเราจะดูเข้าไปข้างในดูต้นต่อของมันนะก็ส่งจิตเข้าไปดูข้างในจะไปดูว่ากิเลสเกิดตรงไหนนะทำไมมันจะเกิดทำไงจะล้างมันไม่ให้เกิดได้เนี่ยย้อนจิตเข้าภายในนะลึกลงไปพอดูลงไปนะกิเลสที่มันมีอยู่มันก็ดับมันว่างๆหลวงพ่อก็ถอยจิตออกมานะกิเลสมันก็ผุดขึ้นมาอีกเราดูอีกนะมันก็ผุดลงไปเราก็ตามดูไปเรื่อยๆมันก็ลงลึกลงไปเราก็ตั้งใจนะถึงมึงหนีไปถึงเมืองบาดาลเราก็จะตามไปไม่กลัวนะพญานาคอะไรจะดูให้ได้เลยกิเลสมันผุดมาจากไหนเนี่ยดูอยู่อย่างเงี้ยเข้าไปภายในวันหนึ่งขึ้นไปกราบหลวงปู่สิมเป็นพระที่เจโตปริยญาณคมกริบเลยนะเก่งมากเลยคนรุ่นนี้ลืมท่านแล้วคนไม่ค่อยรู้จักแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์สิ้นไปนะไม่ได้30 ปีเราก็ลืมคำสอนของท่านอะไรนะลืมจริยวัตรลืมอะไรไปแล้วหลวงปู่สิมพอเห็นหน้าหลวงพ่อนะ
ท่านชี้หน้าเลยผู้รู้ออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยกิเลสไม่ได้อยู่ข้างในนั่นหรอกนะรู้นะว่าเราส่งจิตเข้าไปดูกิเลสข้างในเนี่ยไม่ต้องถามเลยนะเห็นหน้าท่านเล่นงานเลยว่าเฮ้ยผู้รู้ท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ออกมาอยู่ข้างนอกนี่กิเลสไม่ได้อยู่ข้างในนั่นแหละเราก็รู้หลวงปู่ดูลบอกออกนอกก็ผิดไหมเข้าข้างในก็ผิดอีกแล้วนะทำไงจะถูกต้องทางกลายสายกลางไม่ข้างนอกไม่ข้างในเนี่ยเห็นไหมจิตที่มันดิ้นรนแสวงหาทางปฏิบัตินะไอ้นี่ไม่ฉลาดนะที่เล่าเนี่ยเรื่องโง่เลยนะเป็นความดิ้นรนแทนที่เราจะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะกับดิ้นรนว่าทำยังไงจะพ้นทำยังไงจะพ้นนะดิ้นรนไม่ยอมให้ออกนอกดิ้นรนพยายามเข้าข้างในล้วนแต่ผิดทั้งนั้นเลยไม่ว่าทำอะไรก็ผิดทั้งนั้นเลยคราวนี้เลยเอาใหม่หลวงปู่เทศท่านเคยสอนนะผู้ใดเข้าถึงความเป็นกลางจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงถ้างั้นเราต้องเป็นกลางนะแทนที่เป็นกลางตัวนี้แทนที่จะคิดว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายรู้สภาวะทั้งหลายด้วยจิตที่เป็นกลางไม่ยินดียินร้ายนะก็ไปคิดว่าเป็นกลางนี้คือที่ตั้งของมันตั้งตรงไหนถึงจะเป็นกลางถ้าจิตมาตั้งอยู่ที่จิตนี่มันมีจิตกับอารมณ์เป็นของคู่กันถ้าจิตมาอยู่กับจิตนี่ก็ไม่เป็นกลางถ้าจิตไปอยู่กับอารมณ์ก็ไม่เป็นกลางนะเราจะต้องไม่เอาทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยคิดอย่างนี้นะเนี่ยความโง่นะไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีนะอันนี้ทำผิดหลวงพ่อก็ใช้วิธีทำสมาธิส่งจิตไปดูอารมณ์นะอารมณ์ตัวนี้เป็นความว่างนะหลวงพ่อเล่นสมาธิเยอะกำหนดลงไปจิตมันก็เริ่มเคลื่อนจะเข้าไปในความว่างพอจิตมันจะแตะเข้ากับความว่างจะเข้าไปตั้งที่ความว่างหลวงพ่อไม่ให้มันแตะหลวงพ่อทวนกระแสเข้ามาหาจิตทวนกระแสเข้ามาที่จิตแล้วก็ไม่ให้มันจับเข้าที่จิตนะทวนกระแสออกไปจากจิตนะเข้าไปที่อารมณ์อีกที่ว่างอีกเนี่ยเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกอยู่จิตมันรวมปุ๊บลงไปนะโลกธาตุนี้ดับลงไปนะร่างกายไม่มีความคิดนึกอะไรไม่มีเวลาไม่มีนะเหลือแต่ธาตุรู้ตัวเดียวนะเหลือวิญญาณธาตุอยู่ตัวเดียวตอนนั้นก็คิดว่าเราได้เจอทางปฏิบัติที่ดีแล้วนะทางนี้แหละทางสายกลางเลยคือไม่ยึดทั้งจิตไม่ยึดทั้งอารมณ์ถ้ายึดจิตก็เอียงมาข้างหนึ่งถ้ายึดอารมณ์ก็เอียงไปข้างหนึ่งนี่ไม่ยึดสองข้างนะรวมลงไปในความไม่มีอะไรเราคิดว่าตรงนี้เป็นนิพพานเนี่ยฝึกอยู่ช่วงหนึ่งแล้วหลวงพ่อก็เกิดเฉลียวใจนี่โยนิโสมนสิการอีกแล้วอยู่ตรงเนี้ยพระพุทธเจ้าบอกให้รู้ทุกข์ตรงนี้ไม่เห็นทุกข์ตรงไหนเลยนะมันไม่ถูกนะการที่เราน้อมจิตลงไปดับความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายนะเหลือแต่ธาตุรู้เหลือแต่วิญญาณธาตุตัวเดียวนะมันต้องผิดละนะมันไม่ใช่ทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานเพราะเราไม่รู้ทุกข์เห็นไหมอาศัยโยนิโสคือการได้เคยได้ยินได้ฟังได้อ่านพระไตรปิฎกมาพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ทุกข์ไอ้นี่ไม่เห็นจะทุกข์ตรงไหนเลยมีแต่บรมสุขเวลารวมลงไปนะกระทั่งเวลายังไม่มีเลยนะตรงนั้นไม่มีสเปซไม่มีไทม์ไม่มีอะไรเลยนะเหลือแต่ธาตุรู้ตัวเดียวนึกว่าวิเศษนะนึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วจะนิพพานอยู่ไปเรื่อยๆจะนิพพานแล้วเพราะว่ามันผิดหลักที่พระพุทธเจ้าสอนท่านให้เรารู้ทุกข์ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่รู้ทุกข์แล้วไอ้นี่หนีทุกข์ละเนี่ยพอรู้ว่ามันเป็นสมถะชนิดหนึ่งนะเป็นสมถะที่ไม่ยึดอะไรไม่จับอะไรเลยนะไม่จับอะไรเลยเป็นสมถะอีกชนิดหนึ่งนี้วันหนึ่งไปเชียงใหม่นะแล้วตอนค่ำเขาสัมมนากันเสร็จนะเขาก็กินเลี้ยงกันเราก็รีบกินนะเราก็รีบไปตามวัดที่เชียงใหม่สมัยโน้นมีวัดสำคัญคือวัดสันติธรรมครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นั้นชื่ออาจารย์ทองอินเป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่สิมหลวงพ่อคุ้นกับท่านนะคุยธรรมะกันรู้เรื่องถูกคอกันเราก็จะไปหาท่านดีกว่า
ไปนั่งกินเหล้านะพอลงรถ2 แถวหน้าวัดมืดตื้อๆเลยตอนนั้นหน้าหนาวเห็นมีพระหนุ่มๆองค์หนึ่งมายืนรออยู่ท่านก็มาบอกว่าเนี่ยอาจารย์บุญจันทร์ตอนนี้ลงมาอยู่ที่วัดสันติธรรมเนี่ยปกติท่านอยู่ถ้ำผาพึ่งอำเภอชัยปราการนี่ท่านอาพาธท่านจะลงมาหาหมอก็เลยมาพักอยู่วัดสันติธรรมในเมืองเชียงใหม่บอกเนี่ยท่านอาจารย์บุญจันทร์ลงมาแล้วไปกราบท่านหน่อยไปหาท่านหน่อยหลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อไม่รู้จักนะชื่อยังไม่เคยได้ยินเลยแล้วเป็นเวลากลางคืนการที่จะไปหาพระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เลือกเวลาที่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยนะมันดูไม่ดีหลวงพ่อบอกหลวงพ่อไม่รู้จักหลวงพ่อจะมาหาอาจารย์ทองอินนะก็เลยเข้าไปคุยกับอาจารย์ทองอินชั่วโมงหนึ่งออกจากกุฏิอาจารย์ทองอินนะพระองค์นี้ยังยืนอยู่นะสั่นนะหนาวแต่ว่ารอท่านก็รบเร้าบอกไปหาอาจารย์บุญจันทร์หน่อยเถอะนะเราก็สงสารองค์นี้พิลึกจังเลยอยู่ๆก็มาตื้อเราอย่างเงี้ยไม่ไปก็สงสารนะท่านหนาวจะแย่อะไรเป็นชั่วโมงเลยก็เลยไปอาจารย์บุญจันทร์ไม่สบายตอนนั้นท่านยังไม่ยอมเข้าห้องพักขึ้นกุฏิท่านเป็นกุฏิไม้นะท่านนอนอยู่บนตั่งเอาผ้าคล้ายๆอย่างนี้นะแต่หนาหน่อยคลุมโปงสั่นไม่สบายก็ยังไม่ยอมเข้าห้องพักนะนอนรออยู่ตรงนั้นหลวงพ่อขึ้นไปปุ๊บพระองค์ที่ไปตามพระหนุ่มๆนะก็หลบเข้าไปในห้องอาจารย์บุญจันทร์ท่านก็ลุกขึ้นมานะขยับผ้าชี้หน้าเลยไงภาวนายังไงบอกผมภาวนานะไม่จับผู้รู้ไม่จับสิ่งที่ถูกรู้จิตว่างลงไปท่านตวาดใส่นะบอกเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกไงจะภาวนายังไงต่อไปนี้ก็คิดว่าท่านฟังสำเนียงเราไม่ออกก็เล่าซ้ำพอเล่าซ้ำครั้งที่2นะบอกผมภาวนานะผมอยู่กับความเป็นกลางไม่จับทั้งผู้รู้ไม่จับทั้งสิ่งที่ถูกรู้ท่านตวาดครั้งที่2นะเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกจิตมันทิ้งเลยนะมันไม่เอาละตรงนี้ที่จริงจิตมันไม่เอามาก่อนหน้านี้ละตั้งแต่ภาวนาเรารู้ว่าตัวนี้มันเป็นสมถะอย่างหนึ่งไม่ใช่ทางที่จะบรรลุมรรคผลอะไรหรอกก็ไปพอดีขึ้นไปกราบหลวงปู่เทศไปกราบเรียนท่านว่าเนี่ยภาวนามาเป็นอย่างนี้แล้วผมคิดว่ามันเป็นสมถะท่านบอกเป็นสมถะแต่ฝึกไว้นะยุคนี้ไม่มีใครเล่นแล้วกรรมฐานพวกนี้สมถะพวกนี้ไม่มีคนเล่นแล้วให้เล่นไว้ให้ชำนาญนะให้รู้จักไว้อะไรอย่างเงี้ยต่อไปก็จะได้ใช้ประโยชน์ก็มาบอกพวกเราว่าไอ้ตรงนี้ผิดนะเนี่ยประโยชน์ละนี่ท่านบอกให้ฝึกไว้ก็เลยเล่นต่อมาจนโดนอาจารย์บุญจันทร์จวกนะเราก็ไม่เอาเราเลิกละเสียเวลาเนี่ยอาศัยอย่างนี้คือทั้งโยนิโสมนสิการนะสังเกตตัวเองทำอย่างเนี้ยมันไม่ได้รู้ทุกข์มันไม่รู้ทุกข์เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์หรอกนี่เป็นโยนิโสมนสิการเราเคยอ่านพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าบอกต้องรู้ทุกข์ไอ้นี่ไม่รู้ทุกข์นี่สบายอย่างเดียวอันนี้คือโยนิโสมนสิการนะมีความแยบคายพิจารณาว่าสิ่งที่เรามีที่เราเป็นที่เราทำนะมันสอดคล้องกับคำสอนที่ถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็อาศัยกัลยาณมิตรตรงนี้นะคือหลวงปู่บุญจันทร์หลวงปู่เทศท่านบอกทำไปจะได้รู้จักเอานี้ไว้ไม่มีคนเล่นแล้วกรรมฐานอย่างนี้หลวงปู่บุญจันทร์ท่านกลัวเราจะเนิ่นช้าท่านก็จวกเอาพอจิตหลวงพ่อทิ้งนะอาจารย์บุญจันทร์ท่านหัวเราะเสียงดังเลยฮ่าอย่างนี้เลยนะรู้แล้วจิตหลวงพ่อไม่เอาตรงนี้ละพอท่านหัวเราะหลวงพ่อหัวเราะตามท่านด้วยนะหัวเราะฮ่าบ้างท่านหยุดกึกเลยนะพอท่านหยุดหัวเราะปุ๊บหลวงพ่อก็หยุดทันทีเลยท่านหยุดปุ๊บเราหยุดทันทีนะจิตเราก็ราบเป็นหน้ากลองอย่างพวกเราถ้าเวลาขำอะไรเราขำเราหัวเราะนะถึงเราหยุดหัวเราะแล้วข้างในยังกระเพื่อมอยู่นะ
มันยังไม่หยุดทีเดียวนะเราฝึกเนี่ยประเภทขำอยู่หยุดปุ๊บข้างในนี่ราบเป็นนักกลองท่านบอกใช้ได้ไปได้แล้วนะตอนหลวงพ่อกลับนะพระหนุ่มคนนั้นก็ตามมาส่งขึ้นรถหน้าวัดท่านก็เล่าบอกเนี่ยท่านอาจารย์บุญจันทร์สั่งไว้นะสั่งไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะตั้งแต่5 โมงเย็นนะบอกวันนี้จะมีโยมคนหนึ่งมานะเอาตัวมาให้ได้นะเนี่ยครูบาอาจารย์สั่งพระรุ่นโน้นนะครูบาอาจารย์สั่งอะไรก็คือสั่งนะท่านยังไม่เชื่อไม่รู้เลยว่าจะมีใครมาหรือเปล่าแต่เมื่อครูบาอาจารย์สั่งบอกให้ไปดักเอาตัวมาให้ได้ท่านต้องเอาให้ได้ตื้อเราหนักหนาสาหัสนะยอมยืนอยู่ตั้งแต่5 โมงเย็นนะจนถึงกลางคืนหลวงพ่อไปคุยอาจารย์บุญจันทร์อีก1 ชั่วโมงก็ยังยืนเฝ้าอยู่หน้ากุฏิแล้วคราวนี้มาตามมาตลอดนะเนี่ยจิตใจของนักปฏิบัติจริงๆเป็นอย่างนี้นะคำสั่งของครูบาอาจารย์เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ไม่อวดดีเอาความเห็นของตัวเองเข้าไปใส่หรอกรุ่นนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครูบาอาจารย์บอกว่าขยันภาวนานะครับข้าเดี๋ยวก็ขี้เกียจแล้วไม่ได้เรื่องอ่ะเมื่อเช้าก็มีพวกทิศเก่ามาส่งกันบ้านหลายคนหลวงพ่อบอกว่าเรียนทฤษฎีมาเยอะรู้วิธีปฏิบัติสอนให้เยอะแล้วนะต้องอดทนนะต้องทำต้องขยันทำไม่ใช่ขี้เกียจทำบ้างไม่ทำบ้างไม่ได้กินหรอกแล้วหลวงพ่อก็ยังบ่นต่อตามภาษาคนแก่บอกเด็กรุ่นนี้นะกับคนรุ่นหลวงพ่อเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วนะสมัยหลวงพ่อเกิดเนี่ยเป็นยุคที่บ้านเมืองเพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่2มาไม่กี่ปีเพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่2มายังไม่ได้10 ปีเลยบ้านเมืองเดือดร้อนผู้คนอดอยากโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะทั้งฝีดาษไข้ทรพิษอาหิวาอะไรเนี่ยยังมีเยอะเลยผู้คนก็ยากจนโจรผู้ร้ายก็เยอะอันธพาลก็ครองเมืองอะไรนะมีแต่เรื่องยากลำบากคนรุ่นหลวงพ่อนะต้องต่อสู้ต้องเข้มแข็งนะถึงจะเอาตัวรอดได้ทำมาเหยาะแย่ไม่ได้กินหรอกเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่าหลวงพ่อเรียนหนังสือนะโรงเรียนแรกที่เรียนนะเขาสอนแค่ป .4 ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีถึงม .6 นี่เราเด็กผู้ชายแล้วถึงป .4 เราต้องไปหาที่เรียนต่อแล้วผู้ใหญ่ไม่ได้มาช่วยคิดนะว่าจะไปเรียนที่ไหนเราต้องหาเอาเองต้องคิดเอาเองว่าเราจะไปต่อที่ไหนเลยมาต่อที่โรงเรียนพระพลาชัยนะที่พระพลาชัยก็อยู่ได้แค่ป .7 มีแค่ป .7 แล้วจะไปต่อมศ.1 ที่ไหนสมัยนั้นเป็นมศ.นะมัธยมศึกษาเดี๋ยวนี้เป็นม.เฉยๆใช่ไหมสมัยโน้นเป็นมศ.จะไปเรียนที่ไหนต้องหาเอาเองนะต้องคิดเอาเองต้องดิ้นรนค้นคว้าไปสมัครเองอะไรทำเองทุกอย่างเลยไปสอบไปอะไรตอนจะเข้ามหาวิทยาลัยพี่น้องหลวงพ่อที่โตๆพวกพี่ๆยังไม่มีใครเข้ามหาวิทยาลัยสักคนเพราะว่าพี่น้องเยอะนะยุคแรกๆนะทุกคนเรียนพอทำงานได้ต้องรีบไปทำงานเลยบรรเทาภาระของพ่อแม่หลวงพ่อเลยเป็นคนแรกในบ้านที่เข้ามหาวิทยาลัยเราก็ต้องหาเองมหาวิทยาลัยมีคณะอะไรบ้างมหาวิทยาลัยมีที่ไหนบ้างอะไรต้องหาแล้วไปสอบเอาเองไปเรียนเอาเองเวลาทำงานก็หาที่ทำงานเอาเองสมัครเอาเองสู้เองเท่านั้นเลยนะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมาด้วยการต่อสู้นะกระทั่งเรื่องการภาวนาทำเองไม่ต้องให้ใครสั่งตั้งแต่7 ขวบเรียนกับท่านพ่อลีท่านให้ทำอานาปานสติก็ทำอยู่นั่นแหละไม่ยอมเลิกทั้งที่ไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะต่อยอดไปได้ยังไงก็พยายามอ่านพระไตรปิฎกอ่านอะไรก็หาทางต่อไม่ได้ก็ทำไปต่อไม่ได้ก็เอาเท่าที่ครูบาอาจารย์บอกก็ทำแต่สมาธิอย่างนั้น22 ปีพอมาเจอหลวงปู่ดูลนะท่านบอกให้ดูจิตหลวงพ่อก็ดูจิตมาเรื่อยๆนะไม่ยอมเลิกเลยนะดูอยู่22 ปีเหมือนกัน
เจริญปัญญาเนี่ยอยู่นานนะแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนั้นยังเป็นโยมนะก็ทำกระพร่องกระแพร่งทำเท่าที่ทำได้อะแต่ไม่ใช่ขี้เกียจอย่างพวกเราหรอกหลวงพ่อภาวนาทุกวันเลยนะไม่เคยหยุดเลยนะแล้วถ้าเราบางคนมาขอพรทำใดที่หลวงพ่อเข้าใจแล้วขอให้ดิฉันเข้าใจด้วยหลวงพ่อก็จะตอบเลยนะแต่ว่าทำใดที่หลวงพ่อปฏิบัติแล้วเราต้องปฏิบัติด้วยนะมาขอผลอย่างเดียวเลยไม่ทำเหตุนะโง่ที่สุดเลยนะเราได้ผลเพราะเราทำเหตุที่สมควรต่างหากล่ะไม่ใช่ได้ผลเพราะขอนิสัยขี้ขอไม่ใช่ชาวพุทธนะชาวพุทธเป็นนิสัยที่ต้องต่อสู้เข้มแข็งเอาตัวรอดให้ได้พวกเราทำไมใจมันไม่เข้มแข็งมันยังรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยยังมีความสุขความสบายยังมีความสนุกสนานเพลิดเพลินยังมีสิ่งเร้าที่น่าสนใจอยู่โลกนี้น่าสนใจโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลนะมันไม่ได้เห็นว่าโลกนี้ทุกข์นะเพราะฉะนั้นไอ้ความเข้มแข็งที่จะออกจากโลกเนี้ยมันนิดเดียวมันน้อยนะเวลาจะมาวัดทีก็ขยันทีนะพอคล้อยหลังหลวงพ่อไปแล้วก็ขี้เกียจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าปฏิบัติมาเท่านั้นปีเท่านี้ปีเมื่อไหร่จะได้ผลปฏิบัติมา10 ปี20 ปีนับชั่วโมงที่ปฏิบัติมาเท่าไหร่ช่วงเวลาที่มีสติมันเท่าไหร่ช่วงเวลาขาดสติมันเท่าไหร่เนี่ยจะมานับชั่วโมงว่าเริ่มฟังเทศหลวงพ่อเมื่อปีนั้นปีนี้อะไรเงี้ยแค่นั้นไม่ได้นะต้องดูว่าชั่วโมงที่เรามีสติเท่าไหร่ชั่วโมงที่ขาดสติเท่าไหร่สังเกตตัวเองไปเรื่อยๆเลยแล้วไอ้ช่วงโมงที่มันมีสติมันเพิ่มขึ้นไหมกุศลมันเจริญขึ้นไหมมีสติเมื่อไหร่ก็มีกุศลเมื่อนั้นแหละมีบ่อยไหมหรือนานๆจะรู้สึกตัวทีนานๆจะคิดถึงการปฏิบัติสักทีไอ้อย่างนั้นก็ทำสังกตายไปอย่างนั้นเองโบราณเขามีคำหนึ่งนะบอกทำบุญเอาหน้าภาวนากันตายเคยได้ยินไหมทำบุญเอาหน้าอย่างเวลาจะทำบุญทำทานต้องหันซ้ายหันขวามีคนเห็นไหมถ้ามีคนเห็นแล้วค่อยทำเนี่ยทำเอาหน้าภาวนากันตายก็คืออยู่ๆเนี่ยไม่ทำหรอกไม่ภาวนาหรอกกำลังขึ้นเรือบินแล้วนะเครื่องบินกำลังโดนพายุหรือโคลงเคลงเอาพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยเรียกภาวนากันตายนะไม่ได้ของดีหรอกไม่ได้เรื่องเท่าไหร่หรอกแต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลยนะสะสมของเราไปทำไมพวกเราไม่ขยันภาวนาไม่เข้มแข็งภาวนาเพราะอินทรีย์เรายังอ่อนการปฏิบัตินั้นมันข้ามภพข้ามชาตินะเราวัดตัวเองเลยว่าเรามีของเก่าแค่ไหนถ้าใจเรามุ่งมั่นเด่นเดี่ยวที่จะภาวนานะแสดงว่าของเก่าเราเยอะนะแต่ถ้าใจเราเดี๋ยวโลกนี้ก็หอมหวานไปเพลินเดี๋ยวก็คิดถึงปฏิบัติอีกกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยอินทรีย์เรายังอ่อนสะสมมายังไม่พอเมื่อสะสมมาไม่พอก็ต้องพยายามสะสมเข้ามันเหมือนคนยากจนจะทำมาหากินนะกว่าจะได้กำไรสักนิดๆหน่อยๆก็ลำบากนะก็ต้องอดทนนะทำไปเรื่อยๆไม่เหมือนบางคนนะเขารวยอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเงินไปลงทุนโน่นนี้วันๆก็ไม่ต้องทำอะไรเท่าไหร่ได้กำไรเยอะแยะเป็นกอบเป็นกรรมฐานก็เหมือนกันนะถ้าสติสมาธิของเรายังไม่แก่กล้าปัญญาเรายังไม่พอมันก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนคนยากจนกว่าจะภาวนาจะรู้อะไรกว่าจะเห็นอะไรที่ถูกต้องสักอย่างใช้เวลาไม่เหมือนคนที่เขาสะสมมาเยอะแล้วนะเขานั่งนอนเนี่ยมีนะนอนกระดิกเท้าอยู่เนี่ยแต่ไม่ใช่กระดิกเท้าแบบกระดิกเล่นนะรายนั้นเขาภาวนาจนกระทั่งหมดแรงนะลงไปนอนแล้วถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาเนี่ยร่างกายกระดิกไม่ได้ร่างกายกระดิกไม่ได้เลยนะนอนเงี้ยนิ่งอยู่ร่างกายกระดิกไม่ได้ถ้าเป็นบางคนก็บอกผีอำแต่คนนี้ไม่สนใจเรื่องผีนะร่างกายกระดิกไม่ได้ก็พยายามขยับเริ่มแต่ขยับนิ้วเท้าทีแรกโอ้ยกว่าจะขยับ1 นิ้วได้นะยากพอได้1 นิ้วแล้วเริ่มขยับได้5 นิ้วแล้วเสร็จแล้วก็สายเท้าขยับนะเนี่ยเจริญสติตลอดเลยนะ
กระดุกกระดิกไม่ได้มีสติรู้ไม่ตกใจนี่ก็คือการปฏิบัตินะไม่ใช่โอ้ยผีอำกลัวไม่ได้เรื่องหรอกกระดิกไม่ได้ร่างกายมันสอนธรรมะเราแล้วนะมันเป็นอนัตตานะมันบังคับไม่ได้สั่งไม่ได้กระดุกกระดิกก็ไม่ได้แล้วอย่างดีที่ยังหายใจได้แล้วพอขยับนะมีสติเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้นะจิตรวมปุ๊บลงมานะจิตก็ภาวนาไปได้อีกเพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็งนะทำให้ได้ตลอดเวลาเท่าที่ทำได้ยกเว้นเวลาที่จำเป็นต้องทำงานที่ต้องคิดนะอันนั้นนะสติสมาธิปัญญาไปอยู่ที่งานส่วนเวลาที่เหลืออย่ามัวแต่เพลินมันเพลินมาหนักหนาสาหัสกี่ภพกี่ชาติแล้วรู้จักพอสักทีเป็นเวลาที่จวนตัวแล้วนะศาสนาพุทธจะยั่งยืนสักแค่ไหนเราไม่รู้เลยนะมันเสื่อมถอยลงไปเยอะแล้วนะทางพระทางโยมสัตธรรมปฏิรูปเต็มไปหมดเลยมีโอกาสฟังธรรมแล้วลงมือปฏิบัติให้ได้ทุ่มให้เต็มที่เลยนะโอกาสที่จะเจอศาสนาพุทธมีไม่มากเวลาของเราในชีวิตนี้ก็มีไม่มากนะมีน้องคนหนึ่งเรียนธรรมะมาพร้อมหลวงพ่อเนี่ยเขาคอยผลัดเดี๋ยวเมื่อนั้นเมื่อนี้จะออกไปภาวนาจะไปอยู่วัดป่าวัดอะไรเงี้ยผลัดมาเรื่อยๆนะจนอายุจะ70แล้วก็ยังอ้างเดี๋ยวอีกเท่านั้นปีเท่านี้ปีจะออกปฏิบัติเราก็นึกในใจว่าถ้าอายุยืนไปถึงเมื่อนั้นเราได้ปฏิบัติจริงมันก็ดีหรอกนะแต่รู้ได้ยังไงว่าจะมีอายุเท่าไหร่เกิดตายก่อนนะไม่ได้ปฏิบัตินะมันเสียชาติเกิดนะนี่พวกเราเข้มแข็งไว้นะอย่ามาป้อแป้โอดครวญร่ำไรรำพันอะไรนะไร้สาระที่สุดเลยเรียนกับหลวงพ่อนะอย่ามาอ้อนอย่ามาหนูอย่างงอนหนูอย่างนี้อะไรเงี้ยทำไมหนูไม่ดีสักทีทำไมคนอื่นดีทำไมหนูไม่ดีโอ้ยอย่ามาอ้อนอย่างนี้นะไม่ชอบมันต้องสู้คนนิสัยอ่อนแออย่างเงี้ยสิมันถึงไม่ดีสู้เข้าไปเสียอดทนอย่าตามใจกิเลสอย่ามัวแต่หลงโลกโลกไม่มีอะไรโลกมันเหมือนเหยื่อตกปลาแล้วเราก็เป็นปลาหน้าโง่กินเหยื่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวแล้วนะวันนี้ทำไมเทศดุเดือดนะก็ไม่รู้ต้องมีพวกที่จริตนิสัยดุเดือดมาฟังหลวงพ่อรู้แล้วว่าใครนะต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1ปฏิบัติในรูปแบบทุกวันโดยการสวดมนต์เดินจงกรมและนั่งสมาธิจะใช้เดินจงกรมเป็นหลักระหว่างวันใช้ลมหายใจและการเคลื่อนไหวเป็นวิหารธรรมแต่ยังหลงเยอะมีโทสะและฟุ้งซ่านมากไม่ค่อยเห็นไตรลักษณ์ต้องใช้การคิดพิจารณาช่วยขอคำชี้แนะค่ะทำไมไม่เห็นไตรลักษณ์รู้ไหมเบอร์ 1จิตไม่ได้ตั้งมั่นนี่มันเป็นแค่การน้อมจิตให้นิ่งๆอยู่เท่านั้นเองอย่าให้จิตมันติดนิ่งอยู่ตรงนี้นะจิตที่อยู่ตรงนี้ไม่เดินปัญญาหรอกถอยออกมาถอยจิตออกมาสิหายใจให้แรงขึ้นหายใจให้แรงขึ้นเดี๋ยวจิตมันก็ถอนออกมาเองถอยออกมาอีกเชิญอยู่ออกมาอยู่กับโลกข้างนอกนี้สังเกตไหมว่าจิตมันซึมออกมาดูออกไหมว่าเมื่อกี้จิตมันซึมมันไม่เหมือนตรงนี้นะไอ้สมาธิที่เราทำนะมันเจือด้วยโมหะมันเจือด้วยเราไปน้อมจิตให้นิ่งๆอะไรเงี้ย
อย่าทำเลยเสียเวลาใช้จิตปกตินะเรียนรู้กายรู้ใจไปมันถึงจะเกิดปัญญานะไอ้จิตที่เคลิ้มเพลินอยู่นั้นมันไม่เดินปัญญาหรอกมันเป็นจิตขี้เกียจถอยออกมารู้สึกที่ร่างกายไว้ให้กรรมฐานนะต่อไปนี้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกรู้ด้วยจิตปกติรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวปัญญามันจะเกิดนะถ้าน้อมจิตให้นิ่งอยู่ข้างในนั้นปัญญาไม่เกิดหรอกมันเคยนะเคยถอยออกมาเป็นมนุษย์ธรรมดาอย่าไปเป็นพระพรหมเป็นมนุษย์จิตของมนุษย์นะเป็นจิตที่เหมาะกับการเจริญปัญญามากนะรู้สึกที่ร่างกายที่เคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวเขานะหางานทำหางานบ้านทำนะกระดุกกระดิกไปเคลื่อนไหวไปแล้วรู้สึกอย่าไปนั่งเพ่งนั่งจ้องนะแค่รู้สึกนะส่วนในการนั่งสมาธิเพลาๆลงหน่อยก็ได้ช่วงนี้จิตมันติดสมาธิชนิดที่เจือโมหะเข้าไปเนี่ยร่างกายขยับเนี่ยรู้สึกนะขยับตามธรรมชาตินะไม่ใช่แกล้งขยับบางคนขยับเนี่ยนะขยับแล้วเพลินนะมือก็ขยับนะใจหนีไปที่อื่นอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเคลื่อนไหวทำงานไปเอาอีกแล้วเข้าไปช่องเดิมอีกแล้วรู้สึกหรือเปล่านั่นแหละมันถึงไม่เห็นไตรลักษณ์นะเพราะมันไปติดสมาธิชนิดซึมๆอยู่ข้างในเบอร์สองในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิดูร่างกายและลมหายใจใช้พุทโธกำกับเห็นจิตที่ฟุ้งไม่อยู่กับคำบริกรรมนั่งไปสักพักเห็นว่าจิตเป็นอนัตตาได้ชั่วคราวในชีวิตประจำวันดูร่างกายเคลื่อนไหวเท่าที่สติรู้ทันสลับกับดูจิตที่ปฏิบัติมาถูกไหมครับถูกใช้ได้นะส่วนเรื่องโลกในโลกไม่มีวันหมดจากปัญหานะปัญหาทั้งหลายวุ่นวายทั้งหลายเรื่องโน้นเรื่องนี้เป็นของประจำโลกไม่หมดหรอกให้เราภาวนาของเราไปสนใจโลกเท่าที่จำเป็นเอาเวลานี่แหละมาคอยรู้สึกร่างกายรู้สึกจิตใจของตัวเองนะให้มันเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะใจมันวอกแวกไปกับโลกเยอะครับแน่นอนนะไม่หลอกหรอกเบอร์สามใช้กายเป็นเครื่องอยู่ในชีวิตประจำวันเห็นกิเลสตัวเองเกิดดับบ่อยๆเป็นคนฟุ้งมากบางวันฟุ้งทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนกิเลสที่เห็นเกิดรุนแรงแต่ดับเบามากจนบางครั้งไม่รู้ว่ามันดับเป็นเพราะกำลังสติไม่พอใช่ไหมครับไม่ใช่หรอกหัดทีแรกเราจะเห็นกิเลสมันเกิดขึ้นมานะส่วนมันดับตอนไหนเราไม่รู้ยังไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าตัวนี้ยังดับไม่สนิทเลยอารมณ์ใหม่มันก็มาล่อเราอีกแล้วใจเราก็เปลี่ยนไปแต่ถ้าคอยฝึกไปเรื่อยๆนะต่อไปมันจะเห็นดับชัดนะแล้วตอนที่มันเกิดมันตั้งอยู่นะสั้นนิดเดียวนะไหววับก็ดับเห็นความดับนี้ปั๊บอย่างนี้เลยนะมันพัฒนาไปอย่างนั้นเองแหละที่ทำอยู่ไม่ผิดหรอกนะโลกไม่มีอะไรนะเรื่องกามเรื่องอะไรเป็นของประจำโลกเราพยายามต่อสู้เอาชนะกิเลสทุกตัวนะพยายามเข้มแข็งสะสมไปที่ทำอยู่ใช้ได้นะทำบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆไปอย่าทำจิตอย่างนี้ทำจิตอย่างนี้เหมือนอาฆาตพยาบาทกิเลสเป็นมิตรกับมัน
จิตตรงนี้ดีนะตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าตะกี้ละรู้สึกไหมตัวนี้ไปรวบเข้ามาแล้วจิตที่ดีจิตธรรมดานะพอเราเข้าใจคำว่าจิตธรรมดาตัวนี้คือจิตผู้รู้นั่นเองจิตธรรมดาเพราะจิตทำหน้าที่รู้พอจิตเราธรรมดาแล้วต่อไปมีความแปลกปลอมอะไรมีความปรุงแต่งอะไรแทรกเข้ามานิดเดียวเราก็เห็นแต่ถ้าจิตเราไม่ธรรมดานะมันก็ปรุงแต่งอยู่แล้วจะไปดูว่ามีความปรุงแต่งเกิดขึ้นมันดูไม่เห็นนะดูได้ไม่ชัดคลายจิตออกนิดหนึ่งสิยิ้มหวานใช้จิตใจนะสังเกตเอาอย่าไปทำจิตให้นิ่งๆดีใช้ได้นะค่อยๆทำไปจิตที่ดีคือจิตธรรมดาพอเรามีจิตใจธรรมดานะเราใช้จิตธรรมดาของเราเนี่ยไปเรียนรู้ร่างกายไปเรียนรู้จิตใจแล้วเราจะเห็นนะอะไรที่ไม่ธรรมดาขึ้นในร่างกายอะไรที่ไม่ธรรมดาขึ้นในจิตใจมันจะเห็นนะนั่นคือความปรุงแต่งที่แปลกปลอมเข้ามาจิตก็เป็นผู้รู้ผู้เห็นไปสุดท้ายไม่จะเห็นว่าความปรุงแต่งทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะนั่นเราอย่าไปแต่งจิตให้มันนิ่งๆซื่อบื้ออยู่นะถอยออกมาตรงนี้เข้าไปติดอีกแล้วตรงนี้ถูกนะที่ถูกหยุดจุดตรงนี้แต่จุดที่ถูกมันชั่วขณะเดียวรู้สึกไหมมันแวบเดียวเดี๋ยวมันก็ไปทำอะไรอีกทำอีกรู้อีกทำอีกรู้อีกนะดีนี่แหละจิตที่ดีมันอยู่ตรงนี้ไม่ดีแล้วรู้สึกไหมตรงที่ไม่ดีคือตรงที่เราพยายามเข้าไปแทรกแซงมันแอบชำเลืองไหนจิตที่ดีหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยมันเลยกลายเป็นจิตปลอมๆขึ้นมาอีกนะเป็นจิตที่เราปรุงแต่งเจือด้วยความอยากเบอร์ 4สวดมนต์นั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าพุทธออกโทเช้าเย็นครั้งละครึ่งชั่วโมงเวลานั่งสมาธิจิตสงบดีและมีบางครั้งที่นั่งแล้วจิตหลุดไปแต่ก็จะกลับมาดูลมหายใจใหม่ระหว่างวันยังไม่มีเครื่องอยู่ทำได้แต่สมาธิสงบยังเดินปัญญาไม่เป็นไม่เข้าใจวิปัสสนาขอคำชี้แนะครับของเบอร์ 4ทำได้ดีนะเรื่องสมาธิทำได้ดีวิธีที่จากจุดนี้เราจะทำวิปัสสนาเนี่ยจะไม่ยากอะไรหรอกสังเกตไหมจิตเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเดี๋ยวก็เป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งเดี๋ยวก็รู้สึกตัวเดี๋ยวก็หลงนะเนี่ยเราดูไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าจิตทั้งที่ดีและจิตทั้งที่ไม่ดีนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้จิตผู้รู้ก็อยู่ชั่วคราวจิตผู้คิดก็อยู่ชั่วคราวจิตผู้รู้ก็อยู่ชั่วคราวจิตผู้หลงก็อยู่ชั่วคราวของโยมเดินปัญญาเข้าไปตรงนี้เลยนะสมาธิที่ทำมาใช้ได้นะเป็นสมาธิที่ละเอียดที่ประณีตนะแล้วก็เป็นสมาธิที่มีสติพวกเด็กๆเบอร์ 1 2 3อะไรเนี้ยนะเบอร์ 1เบอร์ 2เนี่ยมันเป็นสมาธิที่บางทีไม่มีสติพอเบอร์ 1เนี่ยสมาธิแบบเพ่งแรงเบอร์ 2ฟุ้งแรงนะค่อยๆดูตัวเองนะแต่ละคนของเบอร์ 4เนี่ยพอดีแล้วสมาธิอย่าเพ่งแรงเบอร์ 4ทำไปสบายๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างสงบก็รู้ไม่สงบก็รู้แล้วเราจะเดินปัญญาได้คือเราจะเห็นว่าจิตที่สงบก็ไม่เที่ยงจิตที่รู้ก็ไม่เที่ยงคอยดูความไม่เที่ยงของจิตใจไปเรื่อยๆนะในสมาธิที่เราทำอยู่นี่แหละคือการเจริญปัญญานะไม่ต้องออกมาเจริญธรรมดาข้างนอกอย่างคนอื่นเขาหรอกสมาธิเราดีเราเดินข้างในเลยแต่เวลาจิตถอยออกจากสมาธิเราก็เห็นไปร่างกายนี้เป็นเปลือกจิตใจมาอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่นานก็แตกสลายเนี่ยเวลาออกจากสมาธิก็ดูร่างกายอย่างนี้เป็นของชั่วคราวไม่นานก็แตกสลายเวลาเข้าสมาธิเราก็ดูไปจิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยงจิตผู้ไหลไปลงไปก็ไม่เที่ยงเนี่ยเราเดินปัญญานะทั้งภายในทั้งภายนอกถึงเวลาก็ทำความสงบเข้ามาให้จิตได้พัก
พักพอสมควรแล้วก็เดินปัญญาต่อ เบอร์ 5ดีนะเบอร์ 4ตอนนี้คนภาวนาแนวนี้มีไม่มากเพราะคนยุคนี้สมาธิสั้น เบอร์ 5เบอร์ 5ตั้งใจรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธินอนสมาธิบริกรรมพุทโธรู้สึกร่างกายหายใจหลงคิดรู้ทันบังคับไม่ได้บางครั้งเดินจงกรมบริกรรมคาถามงกุฎพระพุทธเจ้ามีสติรู้สึกร่างกายเดินสงบยังติดดีหนีทุกข์รู้ว่าการปฏิบัติยังไม่ถูกต้องเปิดฟังซีดีหลวงปู่ก็ได้คำตอบเกิดฉันทะจิตใจเบิกบานเห็นทางรอดขอคำชี้แนะด้วยค่ะทำอีกนะแล้วมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆแหละทำไปแต่ตอนนี้จิตไม่เข้าฐานดูออกไหมจิตอยู่ข้างนอกดูออกไหมเวลาจิตไม่เข้าฐานอย่าไปดึงมันนะจิตไม่เข้าฐานก็เป็นจิตฟุ้งซ่านชนิดหนึ่งเราแค่รู้ว่ามันไม่เข้าฐานสังเกตไหมมันเข้าเองพอเรารู้ด้วยจิตที่เป็นกลางนะจิตที่ฟุ้งซ่านที่ไหลออกไปมันดับจิตที่รู้มันเกิดขึ้นแทนที่นะเมื่อเราจิตไหลออกไปจิตออกนอกไม่ต้องไปแก้มันนะทำกรรมฐานของเราไปเดี๋ยวมันก็ถอยเข้ามาเองใช้ได้เลยนะเบอร์ 5ดีเบอร์ 6เบอร์ 6ในรูปแบบเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ในชีวิตประจำวันรู้สึกกายเคลื่อนไหวจิตฟุ้งซ่านมากพยายามบริกรรมแต่จิตก็มักจะลืมคำบริกรรมและฟุ้งซ่านอยู่ดีรู้ว่าสมาธิยังไม่พอยังเจริญสติในชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้จิตยังไม่ถึงฐานไม่เป็นกลางแต่ทำทุกวันไม่ล้มเลิกขอคำแนะนำด้วยค่ะอดทนนะอดทนทำไปนะมันจะค่อยๆดีขึ้นเองแหละขี้ใจน้อยไหมนั่นน่ะจุดอ่อนเราแหละใจน้อยเพราะเราไปให้ค่ากับคนอื่นไปคาดหวังกับคนอื่นนะงั้นเราคอยรู้ทันใจของเราไปอย่ามัวแต่น้อยใจโน้นนี้นะเสียเวลาเข้มแข็งเพิ่มความเข้มแข็งในใจต่อสู้เอาดีแล้วล่ะที่ทำอยู่นะอดทนนะแล้วมันก็ดีขึ้นไม่ต้องไปให้ค่ากับคำพูดหรืออะไรของคนอื่นเขาเราเดินได้ด้วยตัวของเราเองเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ต้องไปด้วยตัวเองนะไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังอะไรเราภาวนาของเราทุกวันมันก็ดีขึ้นดีแล้วล่ะที่ทำนะเอาเบอร์ 8ก่อนเดี๋ยวหลุดไปอีกเบอร์ 8ปฏิบัติเวลาเช้าและก่อนนอนนั่งสมาธิติดสวดมนต์ในใจแล้วค่อยดูร่างกายหายใจนานๆทีออกจากสมาธิแล้วปิติเบิกบานจิตตื่นส่วนใหญ่อยู่กับเครื่องอยู่ไม่นานหลงคิดบ่อยเห็นเวทนาไม่เที่ยงได้บ้างเวลาไม่พอใจดีใจหรือเผลอรู้สึกตัวได้ดีขึ้นใช้ดูร่างกายหายใจเป็นเครื่องอยู่เหมาะกับจริตหรือไม่คะเหมาะนะทำอีกทำไปเรื่อยๆนะเวลาจิตมันหงุดหงิดมันโมโหมันอะไรก็รู้ทันมันนะมันดูง่ายกิเลสตระกูลโมโหรำคาญอะไรพวกนี้ดูง่ายกิเลสตัวไหนเกิดนะก็ดูทีแรกเราจะเห็นกิเลสหยาบๆนะพวกโทสะจะดูง่ายที่สุดต่อไปเราก็เห็นราคะเห็นโมหะนะแล้วถ้ามันยังไม่เห็นก็รู้สึกร่างกายไปที่ทำอยู่ถูกแล้วล่ะเบอร์ 7เบอร์ 7ในรูปแบบไหว้พระเดินจงกรมดูกายหายใจระหว่างวันดูกายเคลื่อนไหวดูหลงดูฟุ้งซ่าน
หรืออารมณ์ที่เกิดชัดในเวลานั้น เห็นเร็วบ้าง ช้าบ้าง บางทีดูอารมณ์ตัวเองไม่ออก ใจนิ่งขึ้น สนใจเรื่องนอกตัวน้อยลง ขอหลวงพ่อเมตตาครับ ก็ดีนะสนใจเรื่องข้างนอกไม่มีอย่างอื่นมีแต่ทุกข์เรียนรู้ตัวเองเรียนรู้กายรู้ใจก็ไม่เห็นอย่างอื่นนอกจากทุกข์แต่ยุ่งข้างนอกมันก็ทุกข์ไปเรื่อยๆมารู้ทุกข์ภายในคือในกายในใจของเรารู้มันไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งใจมันก็พ้นจากทุกข์ไม่สนใจข้างนอกมากนักสนเท่าที่จำเป็นดีแล้วละสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าไปหลงอยู่ในโลกของความคิดอย่าให้หลงอยู่ในความคิดนานนะไม่งั้นใจมันจะหลงคิดไปเรื่อยๆถ้ามันหลงอยู่ในความคิดนะกลับมารู้สึกที่ร่างกายไว้เลยเพราะร่างกายมันไม่คิดรู้สึกร่างกายบ่อยๆร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะงั้นตัวที่จะเป็นกิเลสตัวหลักของเราก็คือตัวทิฏฐิตัวความคิดมันจะทำให้เราเสียเวลากิเลสที่ทำให้เราเสียเวลาในการปฏิบัตินะเรียกว่าปปัญจธรรมมีตัณหามานะทิฏฐิแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่างของเบอร์7นะก็อย่าไปมัวแต่คิดโน่นคิดนี่ไปจิตหลงคิดก็รู้เอานะถ้ารู้แล้วมันดับก็ดีถ้ามันไม่ดับก็รู้สึกที่ร่างกายใช้กายเป็นวิหารธรรมไว้บางคนที่ติดโลกหลงโลกอะไรนี่ที่ทำให้นั่นช้าคือตัวตัณหาบางคนก็เซลล์จัดนะพวกมานะเนี่ยแต่ละคนมันจะมีกิเลสหลักๆของเราเองนะที่จะทำให้เราเนิ่นช้าแต่ละคนนะถ้าเรารู้ทันกิเลสที่จะทำให้เราช้านะไอ้ตัวนี้ไม่มีพิษสงเราก็มาเดินได้เร็วขึ้นจำได้ไหมของเราในห้องนี้ก็ดูได้นะเราเป็นพวกโลภมากไหมวันๆนะแสวงหาแต่ความสุขความสบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ภาวนาช้าได้ผลช้าเรามีความถือตัวมากไหมกูดีกูแน่กูหนึ่งนะกูไม่เป็นรองใครหรือกูไม่เอาไหนเลยประเภทเนี้ยไม่ว่ากูเก่งหรือกูแย่นะอันนี้ก็เรียกว่ามานะอีกตัวหนึ่งทิฏฐิภาวนาแล้วแทนที่จะดูสภาวะอย่างที่มันเป็นก็เอาแต่คิดเอาคิดธรรมะไม่ยอมเลิกแล้วคิดไปคิดมาก็เป็นมิจฉาทิฏฐิซะอีกงั้นอย่ามัวแต่หลงอยู่ในโลกของความคิดนะมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นไม่หลงโลกข้างนอกละตัณหาไม่ไปสนใจเปรียบเทียบเขาเทียบเราก็ละมานะไม่หลงอยู่ในโลกของความคิดตัวเองนะก็ไปละทิฏฐินะเนี่ยถ้าเราไม่มี3สิ่งนี้นะการภาวนาของเราจะประสบผลสำเร็จได้รวดเร็วธรรมะที่ทำให้เราเนิ่นช้าคือตัณหามานะทิฏฐิมานะคือความถือตัวเทียบเขาเทียบเรานะเทศให้ฟังเท่านี้นะวันนี้ถ้าใครถอดเทปอันนี้เหนื่อยเลยนะเทศเร็วนะต้องมีพวกรวดเร็วรุนแรงมานั่งฟังนะธรรมะมันถึงรวดเร็วรุนแรงเชิญ